เล่ห์จราชนตอนที่ 29ข้างในต้องเกิดเรื่องแน่ห้ามถ่ายรูปนะ ห้ามถ่าย ออกไปจากที่นี่ซะ ทำไมต้องจับคนตระกูลอินด้วย ตระกูลหวินบริจาคเงินให้รัฐบาลตั้งหลายครั้ง เครื่องแบบทหารบนตัวพวกคุณ กระสุนที่พวกคุณใช้ยิงพวกเดียวกัน ก็เพราะเงินของตระกูลหวินทั้งนั้น พวกคุณทำกับเขาได้ยังไงอะ ใช่ รีบปล่อยเขาซะ พวกคุณมีสิทธิ์ทำแบบนี้ด้วยเหรอ ออกไปเดี๋ยวนี้ซะ ไม่ต้องถ่ายแล้ รี ว บปล่อยเขา พวกเรามีอิสระในการสัมภาษณ์นะ นี่คือสิ่งที่เธอต้องการเหรอ นี่คือเสียงประชาชนและความจริงค่ะ ฮัลโหล คุณซือ ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ ครับ ผมเข้าใจได้ครับ คุณวางใจได้ ครับ ผมเข้าใจ คุณซื้อเรียกผมเลยครับ หวินหงเซินกับหยางจือหมิง เกรงว่าจะพากลับฉงชิ่งไม่ได้แล้ว ทำไมล่ะครับเอ้ยเมื่อก่อนคุณนายเจียง เคยติดค้างน้ำใจหวินมู่จือ เบื้องบนมีคนนายเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่ง เขาเป็นนักเรียนของหวินซื่อเยี่ยน อีกอย่างต่อหน้า คุณนายเจียงเขาก็มีสิทธิ์มีเสียงอย่างมาก เช้าวันนี้ คุณนายเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนนั้นมาไวๆต่อหน้าคุณนายเจียง ความหมายในคำพูดประมาณว่า ไม่เพียงแต่ไม่ตอบแทนน้ำใจ ซ้ำยังถีบหัวส่งด้วยทำเอาคุณนายเจียง เสียหน้าเป็นอย่างมาก ไม่พอใจมากทางประธานกรรมาธิการก็เลย ที่จริงเรื่องนี้จะว่าไปแล้ว ที่สำคัญคือตอนนั้นเพราะคำนึงถึงอิทธิพลของตระกูลอินดังนั้นผู้บังคับการจึงเตรียมจัดการเรื่องนี้อย่างเงียบๆรอหลังจากที่ได้หลักฐานแล้วค่อยแฉทีหลัง แต่ตอนนี้นายก่อเรื่องจนขี่หลังเสือแล้วลงยากความหมายของผู้บังคับการคือเก็บสองคนนี้ไว้ไม่ได้แล้ว แต่สถานการณ์ตอนนี้ถ้าหากใช้ไม้แข็งแล้วก็ ทุกคนคงจะเสียหน้ากันหมด พูดไปพูดมาก็คือขาดหลักฐานไหนว่าถ้าเรื่องนี้เรามีหลักฐาน เราจะจัดการง่ายไม่ใช่เหรอประธานกรรมาธิการยังคงเชื่อใจคุณได้ ความหมายของเขา ไม่ว่ายังไงก็ต้องหาหลักฐานมาให้ได้หัวหน้าคือเหมือนว่านายมีอะไรจะพูดกับฉันคุณมาฉางซาครั้งนี้เจอหลิงหานหรือยังครับนายพูดแบบนี้กลับเตือนฉันได้หลิงหานอยากจะมาเจอฉันนายพูดมาตรงๆหลิงหานเป็นอะไรช่วงนี้หลิงหานเปลี่ยนไปอย่างมากแม้แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจเขาเลยอีกอย่างผมเจอเรื่องที่แปลกมากเรื่องหนึ่งเมื่อวานผมไปหาหยางจือหมิงหยางจือหมิงพูดประมาณว่าเหมือนจะสนใจหลิงหานมากเลยนะครับเท่าที่ผมรู้มาก่อนพวกเขาน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันอีกอย่างหยางจือหมิงเพิ่งกลับมาฉางซาทำไมจู่ๆเขาก็เกิดสนใจหลิงหานขึ้นมาอย่างมากเหมือนกับที่หลิงหานจู่ๆก็เกิดสนใจท่าทีของอินมู่จือฮัลโหล
ทำไมถึงโทรมาที่นี่ได้ สายของนายนะฮัลโหลควบคุมสถานการณ์ไว้ก่อน ฉันบอกว่าควบคุมสถานการณ์ไว้ก่อนรอฉันกลับไปค่อยว่ากัน มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีก วินหงฉีเริ่มก่อเรื่องแล้วครับ ตอนนี้เขาให้คนแบกลงศพไปรับศพของจิงอีในสาขา อีกอย่างผู้ประสบภัยที่คุณนายใหญ่หวินเคยช่วยเหลือไว้ พอรู้ข่าวก็ตามมาด้วยครับ คืนความยุติธรรมให้ตระกูลหวินให้ผู้ล่วงลับกลับอย่างสงบคืนความยุติธรรมให้ตระกูลหวินผู้ล่วงลับกลับอย่างสงบคืนความยุติธรรมให้ตระกูลหวินให้ผู้ล่วงลับกลับ รอง อย่าง หัว ส หน้าง บ จูหน่วยข่าวกรองของพวกคุณบอกว่าหงเซินเข้าไปพัวพันกับคดีที่เปิดเผยไม่ได้ คดีที่เปิดเผยไม่ได้อะไร พวกเราไม่เข้าใจ พวกเราก็ไม่มีความสามารถบอกผิดเป็นถูกเหมือนหน่วยข่าวกรองทหารจิงหวีไปหาเรื่องใครเขาตายไปแล้ว พวกคุณไม่ไปหาว่าฆาตกรคือใครกลับยึดศพเขาไว้ไม่ส่งคืนมันจะมากเกินไปแล้วคนตายเป็นเรื่องใหญ่ทำไมถึงฝังเขาลงดินอย่างสงบไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องฆาตกร พวกเรากำลังตามสืบอยู่ แล้วพวกเราก็ไม่ได้ยึดศพเขาไว้ไม่ส่งคืน ยังมีขั้นตอนบางอย่างที่ต้องทำ ขั้นตอนอะไรต้องทำนานแค่ไหน คุณไม่ตอบผม มันไม่ได้ทำให้ผมสบายใจนะ ตอนแรก พวกคุณจับนักข่าวจู้ไป ก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาชีวิตเขา แต่ว่าเขากลับตายอยู่ในหน่วยข่าวกรอง คุณชายใหญ่พูดถูก พวกคุณเห็นชีวิตคนเป็นผักปลา คนญี่ปุ่นเริ่มกลับใกล้เข้ามาแล้ว พวกคุณยังทำร้ายผู้บริสุทธิ์อีกช่างได้เหตุผลจริง นี่เป็นความอัปยศของฉางซาอัปยศของบ้าน ๆ เมื คื อง นความยุติธรรมให้ตระกูลหวินให้ผู้ล่วงลับกลับอย่างสงบคืนความยุติธรรมให้ตระกูลหวินผู้ล่วงลับกลับอย่างสงบคืนความยุติธรรมให้ตระกูลหวิน หวนเย่หมิง คุณมาหาฉันมีธุระอะไร ตอนนี้คุณเห็นผมเป็นศัตรูแล้วเหรอ เพราะหวินหงเซินสินะ เขาเป็นคนพรรคคอมมิวนิสต์ ถ้าไปพัวพันกับเขามันอันตรายแค่ไหน ผมจะบอกความจริงแล้วกัน ไม่ว่าข้างนอกจะวุ่นวายขนาดไหน เขาก็ไม่มีโอกาสรอด แล้วยังไง ต่อให้เขาตาย ในใจคุณก็ยังมีเขาอยู่ คุณเป็นคนฆ่าจิงหวีใช่ไหม เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับผม และชีวิตส่วนตัวของฉันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยล่ะ หวนเย่หมิง ผมขอเตือนคุณ อย่ายุ่งกับหงเซินอีก และอย่าคิดยั่วโมโหผม ไม่งั้นผม คิดว่าตัวเองเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาก้าวก่ายชีวิตฉัน อย่ายุ่งโมโหคุณเหรอ ฉันไม่สนใจคุณอยู่แล้ว ตอนนี้คุณยั่วโมโหฉัน รู้ไหมผลที่ตามมาจะเป็นยังไง ออกไป ได้ สักวันหนึ่งผมจะทำให้คุณรู้ว่า ใครคือคนที่คุณควรใส่ใจจริง ๆ ถ้าตอนนั้นคุณเข้าใจความหมายของจางเซี่ยนเฉิงผมไม่ตกอยู่ในสภาพอย่างตอนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องลองเชิงผม เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ในใจคุณน่าจะรู้ดี ผมไม่มีทางให้สิ่งที่คุณต้องการหรอก แม้จะเพื่อหวนเย่หมิงล่ะ ถ้าผมเป็นคุณคงยอมรับไปแล้วล่ะ จะได้ไม่ต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยหวนเย่หมิงจงใจเปิดเผยข่าวของคุณ เพื่อปกป้องชีวิตของคุณ ตอนนี้นักข่าว นักเรียนโรงเรียนสตรี รวมถึงคุณนายและผู้ประสบภัยกำลังก่อเรื่องอยู่หน้าประตูสาขา ถ้าหากสืบเรื่องนี้ต่อไปหวนเย่หมิงต้องมีส่วนด้วยแน่ คุณยืนกรานไม่ยอมสารภาพ ไม่รู้สึกผิดต่อเขาเหรอ แล้วก็หวินหงฉี คุณส่งเข้าไปโดยใช้ข้ออ้างว่าไปพักผ่อน ก็เพราะอยากให้เขาอยู่ห่างจากอันตราย แต่ตอนนี้เขาเข้ามาพัวพันด้วยแล้ว รู้ไหมตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เขากำลังแบกโลงศพมาโวยวายอยู่ข้างนอก คุณร้อนใจแล้วสินะ พูดเยอะขนาดนี้คุณคนลำบากแย่เฮ้ยคุณเหมาะที่จะแกล้งทำเป็นปีศาจหน้าตายมากกว่า ตั้งแต่วินาทีที่คุณยืนถามต่อหน้าผม คุณก็แพ้แล้ว เพราะคุณเปิดเผยจุดอ่อนของคุณแล้ว คนอย่างคุณ
จะมีจุดอ่อนได้ยังไงกัน ผมไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่มีอะไรต้องสูญเสีย แต่คุณไม่เหมือนกัน ความลับที่คุณต้องปิดบังไว้มีมากเกินไป แล้วก็ความปรารถนาที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ล้วนเป็นจุดอ่อนของคุณ ถ้าคู่ต่อสู้ของคุณดูเข้า หลิงหานก็ไม่ใช่หลิงหานอีกแล้ว ตอบโต้ด้วยวิธีเดียวกัน คุณแค่ปัดคำถามเมื่อกี้ทิ้งไปเท่านั้น แต่กลับไม่ปฏิเสธสิ่งที่ผมถามเมื่อกี้ จุดอ่อนของผม ไม่ใช่จุดอ่อนของคุณหรือไง บางทีผมอาจจะใจกว้างกับหวนเย่หมิง แต่ไม่ใช่กับอินหงฉี คืนความยุติธรรมให้ตระกูลหวิน ให้ผู้ล่วงลับกลับอย่างสงบคืนความยุติธรรมให้ตระกูลหวินให้ผู้ล่วงลับกลับ หัวหน้าเคอหัวหน้าเคอมาแล้ว มาแล้วหัวหน้าเคอครับหัวหน้าเคอ คุณพูดอะไรหน่อยสิ หัวหน้าเคอพูดอะไรหน่อยครับหัวหน้าเคอหัวหน้าเคอครับ ช่วยตอบคำถามเราหน่อย หัวหน้า สิ เคอช่วยตอบหน่อยครับ ตอบหน่อยสิคะ หัวหน้าเคอวินหงเซินพัวพันกับคดีอะไรอ่ะถึงขั้นไม่ยอมส่งศพสาวใช้คืนให้ ข่าวจู้ที่ถูกฆ่าก็เกี่ยวกับคดีนี้ด้วยเหรอ เขา คะ บอกว่าความจริงของเรื่องนี้คือหยินหงเซินเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ของผู้บริหารระดับสูงของรัฐบาลทำให้ตกเป็นเหยื่อ ทุ สั ก งเว ท่าน ย ทุกท่านทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ใส่ใจหน่วยข่าวกรองทหารสาขาหูหนาน แต่ผมก็อยากเตือนพวกคุณ ในฐานะที่เป็นนักข่าว พวกคุณต้องมีความสามารถในการแยกแยะจริงเท็จเป็นขั้นพื้นฐานใช่ไหมครับสำหรับข่าวปลอมบางเรื่อง พวกคุณต้องรีบปิดกั้นโดยทันที ไม่งั้นจะทำให้เกิดความวุ่นวายที่ไม่จำเป็นสำหรับเรื่องของอินหงเซินผมขอพูดกับพวกคุณแบบง่ายๆแล้วกัน เขาน่ะไม่ได้ถูกดึงเข้ามาโพพันที่เรียกว่าการต่อสู้ภายในอะไรนั่น ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเขาเป็นเหยื่อสังเวยลักษณะงานของพวกเราค่อนข้างพิเศษ บางครั้งน่ะก็ต้องดำเนินมาตรการที่เรียกว่าแยกตัว เพื่อป้องกันกับเจ้าหน้าที่ที่รวมถึงผมด้วย นี่เป็นขั้นตอนการทำงานของพวกเราหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจนะครับ คุณหมายความว่าก่อนแรงกดดันจากประชาชนยังไม่หายไปอ่ะวินหงเซินจะปลอดภัยใช่ไหมครับ สุดท้ายพวกคุณต้องใช้หวินหงเซินเพื่อกำจัดคนที่เห็นต่างเหรอคะ จู้ชิงหุยถูกฆ่า เป็นเพราะเขาแอบไปเห็นแผนการลับของพวกคุณใช่ไหมคะ กรุณาตอบหน่อยค่ะ พูดเกินไปแล้วแผนการลับอะไรสิ่งที่ผมพูดก็ควรพูดไปหมดแล้ว ถ้าพวกคุณยังมีคำถามเดี๋ยวอินหงเซินก็ออกมาแล้ว พวกคุณถามเขาได้เด้อ ครับ หั หั ว ว ห ห น้า น้า เค เค อ อ ครับหัวหน้าเคอ หัวหน้าเคอหัวหน้าเคอ คุณหน่อยครับ ไปสิครับ คุณอะไรหน่อยครับ เดี๋ยวต้องพูดยังไงเข้าใจใช่ไหม ผมเข้าใจครับ ไม่มีอะไรจะพูดกับฉันแล้วเหรอ ไม่มีครับ แล้วสมุดรหัสล่ะ ปลอดภัยมาก เซียวเซินนายไม่เป็นไรใช่ไหม คุณซือจะไปจากฉางซาอย่างช้าสุดคืนพรุ่งนี้ ในช่วงเวลาที่ทุกคนมีเพียงภารกิจเดียว ก็คือหาหลักฐาน ที่สำคัญคือหาหรือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาเป็นครับ นายคิดว่าไง คุณซื้อมาฉางซาครั้งนี้เพราะได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการ ถ้าเขากลับไปโดยมือเปล่า ไม่ว่าใครก็เสียหน้าหมดทุกคน พวกนายมีเวลาแค่วันเดียว
ทำตามที่เห็นว่าดีเถอะ รองหัวหน้า พยายามให้เต็มที่เถอะ นี่ทำไมฉันฟังไม่เข้าใจ นายเข้าใจไหม เรื่องนี้ ฉันต้องคิดดูก่อน คิดให้ดี ฉันกลัวว่าหยางจือหมิงเอาเรื่องที่หลิงหานถูกสงสัยว่าเป็นสายลับญี่ปุ่นไปบอกเฉินลี่ฟู ๆ เขาจะต้องจับเรื่องนี้ไว้ไม่ปล่อยแนะ สุดท้ายแล้วอินหงเซินกับหยางจือหมิง ก็กลายเป็นเผือกร้อนๆในมือของพวกเรา ใช่ ถ้าจะตัดสินพวกเขาแล้วก็คนแท้เฉินจะต้องแหวงกัดแน่ บอกว่าพวกเราเชื่อคำยุยงของสายลับญี่ปุ่นใส่ร้ายคนซื่อสัตย์ไม่แน่ว่าอาจถูกรากไปเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่ถ้าปล่อยไว้ไม่สนใจแล้วก็ ไม่สบายใจ เฮ้ย นายทำฉันตกใจหมด ฟังเรื่องอะไรอยู่อะ กำลังฟังบันทึกการสอบสวนของลิงหาน อ๋อ หมอนี่อยากให้สองคนนั้น พูดเรื่องที่ไม่เป็นผลดีกับอินหงเซิน ทั้งบอกใบ้ทั้งหลอกล่อ นายเดาซิว่าพวกเขาทำยังไง สองคนนั้นมึนงงไม่เข้าใจ ทำให้เขาโมโหนะสิ เฮ้ย นายทำอะไร ก็ไม่ใช่ความลับนี่ทำไมไม่ให้ฟังอ่ะ แล้วนายจะฟังไปทำไม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนายนี่ ฉันว่านะ เฮ้ย ครั้งนี้นายทำไม่ถูก นายไม่เคาะประตูและยังมาแตะนู่นนี่อีก ถ้านายทำของฉันพังแล้วฉันจะทำยังไง อย่าโมโห อย่าโมโหนะนั่งเราเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วนะ ฉันพูดตรงๆกันแล้วกันนะ ฉันไม่เข้าใจความคิดของผู้หัวหน้าจริง ๆ เลยอะนะ แค่อยากได้ยินความจริงไหนว่าหวินหงเซินทำเรื่องนี้ซะใหญ่โต ไม่ใช่แค่ ผู้หัวหน้าขี่หลังเสือแล้วก็ลงยากเหรอ ฉันแค่อยากรู้ขั้นต่อไปบ้าง ก็เท่านั้นเองอะนะ นายก็สงสัยว่าลิงหานเป็นหนอนบ่อนไส้ใช่ไหม ก็คล้ายๆนะ หัวหน้าบอกว่าเฉินลี่ฟูรู้เรื่องนี้แล้ว ไม่ว่าเราจะสืบหรือไม่สืบ จุดยืนก็คือกระอักกระอ่วน แต่หยางจือหมิงมีปัญหา เรื่องนี้ไม่ต้องสงสัยเลยเขาเคยไปเดินจื้อยา เอกสารพวกนั้นก็หาเจอจากที่นั่น แล้วก็ช่องลับที่ซ่อนสถานีวิทยุไว้อีก คนในเรือนจื้อยาก็หายไปอย่างลึกลับ เอาทุกอย่างมารวมกันแล้ว ก็สามารถพิสูจน์ตัวตนของหยางจือหมิงได้ ไม่ใช่แค่รัฐมนตรีธรรมดาเขาไม่ใช่พวกเรา ไม่ใช่คอมมิวนิสต์แล้วจะเป็นอะไร คนที่หาข้อมูลไม่ได้มีแค่พวกเราสักหน่อยนี่ นายไม่อยากรู้เหรอว่าเฉินลี่ฟูรู้ได้ไงว่าลิงหานเป็นหนอนบอนไส้อะ นายหมายความว่าหยางจือหมิงบอกเหรอ กระดาษที่ฉันเจอในเรือนจื้อยานายถอดความหรือยังอะ ยังเลย เร่งมือหน่อยเถอะ ฉันไปแล้ว จริงสิ คราวก่อนใช้นายถอดเครื่องดักฟัง นายก็ไม่ถอด นายรีบไปถอดเลยนะ ถ้าหากหัวหน้ารู้เข้า นายลำบากแนะ รู้แล้วนะ รองหัวหน้า พวกนายว่างมากสินะ เปล่าครับ ผมมีข้อสงสัยเลยมายืนยันกับหัวหน้าแผนกสุยสักหน่อยนะครับ แล้วยืนอยู่ทำไม รอฉันเลี้ยงข้าวเหรอ เราหัวหน้า มาเชิญนั่งครับ เริ่มกันเลย ครับ สมองของคนเราเก็บข้อมูลไว้ได้เยอะ แต่ดูเหมือนไร้ประโยชน์ ต่อให้ใบไม้ร่วงลงพื้นหนึ่งใบ ก็ไม่ได้ร่วงลงพื้นโดยไม่มีเหตุผล ขอแค่ผู้นายใส่ใจให้มาก ก็จะพบเบาะแสที่อยู่ในนั้นได้คำพูดก่อนตายของจางเซี่ยนเฉิง ผู้นายน่าจะได้ยินแล้ว หรืออย่างน้อยก็ได้ยินคำสำคัญบางอย่างในนั้น เพียงแต่ว่าพวกนายไม่ได้ใส่ใจ หรืออาจถูกอย่างอื่นรบกวน ผู้นายจึงเข้าใจผิดว่าตัวเองไม่ได้ยิน ผู้นายสองคนลองคิดให้ดีไม่จะเป็นอักษรตัวเดียว หรือเป็นคำพูดเดียวก็ได้ พอแล้ว เห็นได้ชัดว่ากำลังหลอกล่อให้สารภาพ
ช่วยต่อสายเครือหาดหวังให้หน่อย พี่สามเองเหรอ มีเรื่องอะไรพูดมาได้เลยครับ ช่วยฉันสืบคนคนหนึ่ง ซิลเซนฉันรู้สึกว่าข้างหลังเย็นวาบอยู่ตลอด เหมือนมีคนกำลังจับตาดูพวกเราอยู่ ข้างหลังพี่ ห่างออกไป50 เมตร มีคนจับตาดูพี่อยู่ ตอนนี้ส่วนหัวและหน้าอก มือและขาของพวกเรา ถูกเล็งปืนใส่จากคนละทิศ พี่กลับไปก่อนเถอะ ดูแลตัวเองให้ดีด้วย อย่าทำอะไรบุ่มบามนะ ตอนนี้พวกเขาไม่ทำอะไรผมหรอกแค่กักบริเวณผมกับอาหยางอยู่ด้วยกันก็เท่านั้น ซิลเซนเมื่อคืนฉันได้ยิน เลขาอูบอกฉันว่าอาหยางจะหาวิธีช่วยนาย แต่ตอนนี้อาหยางก็ถูกคนหน่วยข่าวกรองกักตัวอยู่ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ฉันไม่เข้าใจ นี่พวกนายปรึกษากันแล้วเหรอ แน่นอนว่าไม่ใช่ เขาอาจถูกลิงหานว่ากับดักเหมือนกัน แต่ว่า ต้องเจอเขาก่อนค่อยว่ากัน พี่ เรื่องนี้พี่ห้ามยุ่งอีกเด็ดขาด ถือว่าผมขอร้อง ระหว่างพวกเราสองคน ต้องมีคนใดคนหนึ่งมีชีวิตอยู่ นายว่าอะไรนะ วินหงเซินในมองฉัน มองฉัน นายคิดว่าเป็นไปได้เลย ให้ฉันไม่สนใจนาย เอาตัวรอดไปวันๆคนเดียว ฮะ เป็นไปได้เหรอ ฝากเอาให้เขาด้วย รักษาตัวด้วยนะ ใคร หัวหน้าเหวินครับ เซียวเซินฝากเอามาให้คุณ คุณกำลังสืบหลิงหานอยู่ใช่ไหม ไม่ต้องตกใจ ไม่มีใครบอกผมเดาเอง เซียวเซินเคยบอกผมว่าไต้ลี่เป็นคนแนะนำหลิงหานให้อาจารย์คุณใช่ไหม แต่หลิงหานคือคนขายชาติ ผมมั่นใจ100%ขอแค่ให้ผมมีหลักฐานพิสูจน์ว่าเขาเป็น ผมค่อยสร้างเสียงของประชาชน เมื่อเทียบกันแล้วเรื่องของเซียวเซินถือว่าเล็กน้อย พวกเขาคงเห็นแก่งบประมาณที่ผมบริจาคให้กับรัฐบาลก๊กมินตั๋งไปตั้งเยอะ เราเจียงน่าจะไว้ชีวิตเซียวเซินใช่ไหม ก็คงประมาณนั้นค่ะ พวกเราต้องร่วมมือกัน ผมมองออก บนโลกใบนี้ คนที่ยอมแลกทุกอย่างเพื่อช่วยเซียวเซินมีแค่พวกเรา2 คน คุณไม่ต้องกังวล เรื่องที่สำคัญและเป็นความลับเกินไปผมจะไม่ทำ ผมน่าจะมีวิธี ตามหาจงฟัง ขอแค่จงฟังพูดความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหลิงหานที่อยู่ของกุญแจไขรหัสก็จะกระจ่างหมด 2 คนนี้ซ่อนตัวเก่งมาก หน่วยข่าวกองไม่ได้บอกจะจับเขายังเปิดเผยกำลังตามหาอยู่ ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ พวกเขาคงไม่ได้หนีไปแล้วนะ ไม่หรอก ภารกิจของพวกเขายังไม่เสร็จ ไม่มีทางหนีไปแน่นอน คุณชายใหญ่วางใจได้ เรื่องเล่นซ่อนหาตามซอกมุม เป็นอาชีพเก่าผม ชื่อของเราได้มาเพราะเรื่องนี้
ผมไม่เชื่อหรอกว่า แค่หนูสองตัวที่ถูกแมวไล่ล่าไปทั่วทุกที่ จะทำอะไรกับรูหนูที่แม้แต่ผมยังหาไม่เจอได้ พวกเราจะประมาทศัตรูไม่ได้ พวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขารู้วิธีของหน่วยข่าวกรองทางทหารเหลาสู่ วิธีของนาย พวกเขาก็ต้องรู้เหมือนกัน ก่อนที่ไปชิ่งขุยจะตาย เขาสนิทกับจงฟางมาก คุณชาย คุณคิดอะไรออกแล้วใช่ไหมครับ กระต่ายฉลาดมีสามโพรงจิ้งจอกเท่าอย่างไปชิ่งขุย รังเก่าเขาก็ไม่ได้มีแค่3 ที่แน่จงฟางซื้อตัวลิ่วจือคนสนิทของไปชิ่งขุยมาได้ แสดงว่าไปชิ่งขุยมีความลับเยอะ คิดว่าจงฟางก็อาจจะรู้เหมือนกัน ถ้างั้นรังเก่าของไปชิ่งขุย จงฟางก็อาจจะรู้เหมือนกันก็ได้ ก็หมายความว่าจงฟางอาจจะซ่อนอยู่ในที่พักของไปชิ่งขุย นี่มีความเป็นไปได้สูงมาก เซียวหวง นายช่วยตรวจสอบบัญชีของไปชิ่งขุยหน่อย โดยเฉพาะบัญชีหนี้ศูนย์กับหนี้เสีย ถ้าเขาจะซื้อขายบ้านแล้วก็ จะต้องใช้เงิน ถ้างั้นขอแค่ใช้เงินก็จะมีใบเสร็จและรายการเคลื่อนไหวทางบัญชี ไปชิ่งขุยไม่อยากให้คนอื่นรู้ จะต้องทำอะไรในบัญชีแน่ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปตรวจสอบ ๆเหลาสู่ นายไปรวบรวมสหายแก๊งของนาย ไปหาดูว่ามีบ้านไหนว่าง บ้านไหนว่างแล้วมีคนเข้าไปทำความสะอาดเป็นประจำ นี่คงไม่ยาก ที่สำคัญ บ้านไหนว่างแล้วจู่ๆก็มีคนเข้ามาอยู่ และพอเข้าไปอยู่แล้ว ก็ไม่ออกมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เรื่องนี้ไม่ยากแค่ต้องใช้เวลาเยอะหน่อย กลับไปจะให้สหายแก๊งผมคอยสอดส่องแล้วรีบตอบจดหมายคุณโดยเร็ว ดี พวกเขาไม่ออกมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เรื่องอาหารการกินก็จะกลายเป็นปัญหา พวกเขาไม่ขาดเงิน จะต้องมีสัญญาระยะยาวกับร้านอาหาร ให้พนักงานมาส่งอาหารถึงบ้าน ถ้าจะไปไหน ต้องใช้เวลานาน เป็นไปได้มากว่าจะนั่งรถลาก เข้าใจแล้วครับ ผมกลับไปแล้วจะบอกเหล่าสหาย ให้พวกเขาคอยสังเกต สหายทั้งหลาย ฝากด้วยนะ ค้นให้ละเอียดด้วยล่ะ ครับ แล้วก็นาย ด้านหลังตู้ก็ต้องค้นด้วยนะครับ เป็นไงบ้าง เตรียมพร้อมแล้วครับ กระดิกลมนี้ปราณีตมาก ถ้าทำเองกับมือเหรอครับ นี่เป็นของขวัญชิ้นแรกที่ลูกสาวผมให้มา เขาทำเองกับมือ ดังนั้นตอนที่มันพัง ผมก็เลยหาวัสดุแบบเดียวกันมาซ่อมใหม่ อยู่กับผมมา10 กว่าปีแล้ว เท่าที่ผมรู้คุณมีลูกชาย2 คนเรียนอยู่ต่างประเทศ แต่ไม่เคยได้ยินคุณพูดถึงเลยว่ายังมีลูกสาวอีกคน ลูกสาวผมป่วยหนักจนเสียชีวิต ตอนอายุ10 ขวบ ขออภัยด้วยครับ ไม่เป็นไร เคอจิ้งผิงเข้าใจดี ในเมื่อวินหงเซินตัดสินใจไม่ไปจากฉางซาก็ไม่มีทางพกสมุดรหัสไว้กับตัวแน่นอน เขาจะซ่อนมันไว้ที่ไหน แล้วจะเก็บไว้ให้ใครล่ะ คิดไปคิดมา เขาคิดว่าวินหงเซินจะต้องซ่อนสมุดรหัสไว้ในที่ลับ และสะดวกที่จะเอามาได้ แล้วคนที่สามารถได้สมุดรหัสไป ต้องเป็นหยางจือหมิงแน่ๆ
สมุดรหัสอยู่ในมือท่าน หัวหน้าอาหยาง พวกเราสองคนไม่ได้เล่นหมากล้อมมา10 ปีแล้วใช่ไหมมาเป็นเพื่อนเล่นฉันหน่อย ครับ มานั่งตรงนี้ ฉันจำได้ว่าตอนเด็กๆ นายเพิ่งจะฝึกเล่นหมากล้อม เคยส่งจดหมายท้าดวลฉันด้วย บอกว่าจะเอาชนะฉัน ยังจำได้ไหม จำได้อยู่แล้วครับ พวกเขาเล่นหมากล้อมน่าจะอยากเบี่ยงเบนความสนใจของเรา ไม่เกี่ยวกับการเล่นหมากล้อม ของอาจจะถูกซ่อนไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของที่นี่ก็ได้ ลองหาดู ความจริงแล้วหนังสือเล่มนั้นไม่มีอะไรสำคัญหยางจือหมิงแค่ใช้มันดึงดูดความสนใจของเคอจิ้งผิงเท่านั้น สิ่งสำคัญที่แท้จริงคือกระดิ่งลมนั่นต่างหาก ฉันได้จัดการไว้ทุกอย่างแล้ว ช่วยให้นายหลุดพ้น หวังว่านายจะถนอมไว้ ไม่ทำให้ฉันกับมู่จือผิดหวัง แล้วอาล่ะ ฉันถูกนายล้อมหมดแล้ว นายชนะ เมื่อคืนผมนอนไม่หลับผมจะไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวผมกลับมาเล่นเป็นเพื่อนนะครับ ไปเถอะ เอ๊ะหัวหน้า หัวหน้า
จะให้อาหยางตายแทนฉันไม่ได้ ฉันต้องหาวิธีทำให้เขาหลุดพ้น มีหลานไม่ได้มาทำงานหลายวันแล้วค่ะ ฉันโทรหาที่บ้านเขาแล้ว ก็ไม่มีคนรับเกิดเรื่องหรือเปล่าคะ โรงพยาบาลพวกคุณยังมีหมอและพยาบาลมาจากเหรินอ้ายอีกไหมคะ มีค่ะ แต่ว่าอยู่คนละแผนกกัน มีหลายคนที่ฉันไม่ค่อยแน่ใจ ถึงผมจะอยู่ที่โรงพยาบาลเหรินอ้ายมาหลายปี แต่ทุกแผนกก็มีพยาบาลหลายคน ผมไม่มีทางรู้จักทุกคน โดยเฉพาะกลุ่มที่อายุน้อยที่สุด พวกคนที่เคยดูแลบุคลากรโรงพยาบาลเหรินอ้าย คุณยังติดต่อพวกเขาได้ไหมคะ มีคนหนึ่ง ตอนไฟไหม้เขาถูกไฟเผาจนสาหัส จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หายดีอ๋อนี่คือที่อยู่ของเขาในตอนนี้ครับ ขอบคุณค่ะ พยาบาลกลุ่มสุดท้ายที่ไปโรงพยาบาลเหรินอ้าย ผมจำได้หมดทุกคน แต่ว่าตาของผมถูกไฟไหม้จนบอด มองไม่เห็นอะไรเลย คุณมีแฟ้มของพยาบาลกลุ่มนั้นไหมคะ ถูกเผาหมดแล้ว แล้วคุณยังติดต่อกับพยาบาลกลุ่มนั้นไหมคะ ไม่ได้ติดต่อแล้ว สภาพผมตอนนี้ก็ไม่อยากเจอใคร จริงสิ แต่ว่าผมยังติดต่อกับครูถงจากโรงเรียนพยาบาลอยู่ ตอนนี้พวกเรา2 คน ถือว่าเป็นสหายร่วมทุกข์ เขาเองก็สาหัสเหมือนกัน ที่อยู่ของครูถงคนนั้น คุณให้ฉันได้ไหมคะ ได้ ผมไม่เคยสอนมีหลาน ไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่ แต่ว่าผมรู้เรื่องหนึ่งของเขา เรื่องนี้พูดออกมาไม่ค่อยน่าฟัง ในโรงเรียนมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ ไม่มีใครกล้าพูดถึง หัวหน้าเหวินหัวหน้าสาขาไม่อยู่ค่ะ หัวหน้า ตื่นแล้วเหรอ อาหยางครับ ยังมีรูปนี้อีกเหรอครับ รูปที่บ้านผมหายไปแล้ว รูปไหน ดูสิครับ รูปนี้ไง ถ่ายตอนที่พวกเรายังเด็ก เวลาผ่านไปเร็วจริง ๆ แค่พริบตาเดียวพวกนายก็โตกันหมดแล้ว ก็ใช่น่ะสิครับ อาหยาง ที่นี่ที่ไหนครับ ผมว่าบ้านเดือนแถวนี้ไม่เหมือนสถาปัตยกรรมจีนของเราเลย อ๋อ นี่คือฉันกับพ่อนายถ่ายตอนที่ไปเรียนต่างประเทศ มันน่าถ่ายตรงไหนเนี่ย ดูล้นเตียนไม่เห็นสวยเลย นายเห็นหลุมน้ำแข็งในรูปแล้วหรือยัง มีวันหนึ่งฉันเมาหนัก แต่เป็นตายยังไงก็ต้องไปเล่นสเก็ตที่นี่ให้ได้ สุดท้ายไม่ทันไรก็ตกลงไปในหลุมน้ำแข็งนั่น ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อนายสละชีวิตช่วยฉันไว้ ฉันก็คงตายแล้ว ดังนั้นรูปนี้จึงมีความหมายมากสำหรับฉันนะ เหรอครับ พ่อผมเคยช่วยชีวิตอาเหรอครับ ทำไมนายไม่รู้เหรอ ไม่รู้ครับ ไม่มีใครเคยบอกผม พ่อนายทำอะไรทำตัวมาตลอด แถมทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน เขาเน่ะเป็นสุภาพบุรุษตัวจริง ก็จริงครับ พ่อผมเป็นแบบอย่างของผมมาตลอด ผมอยากเป็นคนแบบเขามาก บางทีพ่อนายไม่อยากให้นายเป็นเขาคนที่ 2 เป็นตัวของนายเองน่ะดีแล้ว แต่นี่ก็ไม่ขัดแย้งนะครับ มีหน้าอาถึงดีกับผมมาตลอดเลย อ
อาดีกับผมเหมือนกับเป็นลูกชายแท้ๆของอา ที่แท้อาจดจำพ่อผมที่ช่วยชีวิตอาเอาไว้ นี่มันคนละเรื่องกัน พ่อของนายก็ดีกับลูกชาย2 คนของฉันมาก มันมีบางเรื่องที่อ่อนไหวมาก ไม่ควรตีความมากเกินไป คุยแบบนี้ รู้สึกเหมือนมีเจตนาแอบแฝ เขา ง ไม่มีทางคุยเรื่องบุญคุณช่วยชีวิตโดยไม่มีเหตุผล ผมคิดว่าหวินหงเซินอยากจะบอกคุณว่าหยางจือหมิง ทุ่มเทอย่างมากเพื่อปกป้องเขา ตอนนี้หยางจือหมิงยังเอาตัวเองไม่รอดเลย จะปกป้องใครได้ล่ะ แล้วถ้าหยางจือหมิงยอมรับเรื่องนี้คนเดียว เขาถูกเปิดโปงแล้ว ปกป้องคนหนึ่งไว้ได้ก็ยังดี มีหลายเรื่องที่ใช่ว่าจะปกป้องได้ นอกจากว่าหวินหงเซินจะไม่ใช่คอมมิวนิสต์